รอยร้าวที่ประสานไม่ได้อีกฝากหนึ่งของหมู่บ้านภายในห้องครัวที่อบอวลไปด้วยกลิ่นควันไฟและอาหารพื้นบ้านพรานมั่นล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเสร็จยืนอยู่ภายในห้องครัวต่อหน้าแฟนสาวลอบกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่พยายามปั้นหน้าให้เรียบเฉยที่สุดเพื่อปกปิดพิรุธจากเหตุการณ์เมื่อคืนวันก่อนจะเอ่ยปากถามเมียสาวที่ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้ามัตซีมีอะไรจะพูดกับพี่เหรอจ๊ะมัตซียืนกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อดวงตาคู่สวยแดงก่ำรื้นไปด้วยหยาดน้ำใสเธอมองหน้าสามีด้วยแววตาสั่นระริกก่อนจะเค้นเสียงถามออกมาฉันอยากจะถามพี่อย่างหนึ่งพี่อยู่กับฉันพี่มีความสุขไหมพี่รักฉันหรือเปล่ามัตซีน้ำตาเริ่มคลอเบ้าแต่ใบหน้ายังเรียบเฉยเหมือนคนยังรอคำตอบจากคนที่รักที่ยืนอยู่ข้างหน้าทำไมมัตซีพูดแบบนั้นล่ะก็มีความสุขดีนี่จ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าพี่ก็รักมัตซีอยู่นี่ไงพรานมั่นใบหน้าเริ่มถอดสีรอยยิ้มเฟื่อนๆบนมุมปากเจือนหายหัวใจเต้นกระหน่ำรัวราวกับกองศึกด้วยความหวาดกลัวความจริงที่กำลังจะถูกเปิดโปงอย่าคิดว่ามัตซีไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนะพี่มั่นเมื่อคืนวันก่อนฉันไปซื้อของร้านป้าอิ่มขากลับฉันเดินผ่านหลังสวนป่ากล้วยฉันเห็นพี่กำลังพูดคุยกับเด็กคนที่กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวันก่อนฉันก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรหรอกแต่ฉันได้ยินที่พูดออกมาคำหนึ่งที่มันทำให้ฉันเจ็บปวดที่สุดในชีวิตฉันได้ยินทุกถ้อยคำที่พี่พูดกันพี่จะอธิบายว่ายังไงมัตซีสะอื้นหนักจนตัวโยนน้ำตาไหลอาบแก้มนวลพรานมั่นหน้าซีดเผือดทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นเทาจนเผลอยกขึ้นมาเกาหัวแก้เก้อมือทั้งสองข้างกุมมือเมียสาวน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มมัตซีเห็นหรอคือพี่ขอโทษแต่พี่ไม่ได้รักมันเลยนะมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบแค่พี่ติดใจในรสชาติภายนอกแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกนะเราอย่ามาทะเลาะกันเรื่องนี้เลยนะพรานมั่นรีบก้าวเข้าไปใกล้หวังจะดึงมือเมียสาวเข้ามากอดแต่มัตซีไม่ยอมพรานมั่นได้แค่จับมือเอาไว้เพื่ออ้อนวอนบ่ายเบี่ยงพี่มั่นเป็นผัวฉันนะจะให้ฉันทำตัวเฉยๆได้ยังไงฉันทำอะไรผิดที่จะต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้พี่มั่นอยู่กับฉันไม่มีความสุขเราก็เลิกกันไปซะดีกว่านะพี่มั่นก็ไปตามทางของพี่ไปค้นหาความสุขที่แท้จริงของตัวเองให้เจอส่วนฉันพี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันยังสาวยังสวยยังหาผัวใหม่ได้และอีกอย่างฉันไม่เอาผัววิปริตแบบนี้หรอกนะวันนี้ฉันจะเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ากลับบ้านและฉันบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าอย่าตามไปง้อให้เสียเวลาเราจบกันเพียงแค่นี้ขอให้พี่โชคดีมัตซีสะบัดแขนสุดแรงชี้หน้าคาดโทษด้วยความเดือดดาลและเจ็บช้ำน้ำใจพรานมั่นน้ำตาซึมร่วงเพราะเขาแทบสุดมือจับขอบโต๊ะพยุงตัวให้ยืนได้เขาพยายามอ้อนวอนร้องขอชีวิตคู่ไว้เสียงทุ้มสั่นเครือปนสะอื้นจงดังลั่นห้องครัวไม่เอามัตซีอย่าทำแบบนี้พี่รักมัตซีนะอย่าทิ้งพี่ไปแบบนี้สิแต่ถ้าว่าความเสียใจและความเด็ดเดี่ยวของมัตซีมีมากกว่ามัตซีได้แอบเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเธอก้าวเท้าลงจากบันไดบ้านพระเดินจ้ำอ้าวออกจากบ้านของพรานมั่นทันทีเสียงชาวบ้านที่แอบฟังอยู่ผนังบ้านไม้ตกใจที่เห็นมัตซีเดินลงจากประตูบนบ้านดังโครมครามณบริเวณนอกชานและชานบันไดบ้านบรรดาชาวบ้านสไตล์คนชนบทที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วได้ยินเสียงทะเลาะกันดังทะลุฝาบ้านต่างพากันแอบฟังเข้ามาในรั้วบ้านอย่างไร้มารยาทไต่เต้าขึ้นมาเหยียบเรือนและแอบย่องมาเกาะกลุ่มชิดติดผนังไม้และช่องประตูบ้านบางก็ทำทีเป็นชะเง้อมองผ่านวงกบหน้าต่างบางก็เอาหูแนบฝาบ้านเพื่อเก็บทุกถ้อยทุกคำสนทนาอย่างออกรสออกชาติเมาส์มอยกระซิบกระซากันอย่างสนุกปากชนิดที่เรียกได้ว่าเกาะติดสถานการณ์ยิ่งกว่าราคาหลังข่าวเสียอีกข้าเป็นเพียงพรานป่าชีวิตเรียบง่ายกลางไพรเติบโตกับสายลมใต้เงาไม้ใหญ่หาพืชหาสัตว์หล่อเลี้ยงครอบครัวเรื่อยไปไม่เคยคิดว่าหัวใจจะมีใครเข้ามาครอบครองหลายวันผ่านไปพรานมั่นยังคงจมอยู่กับความมืดมนและความเงียบงันใบหน้าคมเข้มสูบตอบดวงตาแดงก่ำไร้ประกายนั่งดื่มเพื่อดับความช้ำเพียงลำพังบนแคร่ไม้ไผ่เก่าๆใต้ถุนบ้านข่าวการเลิกราระหว่างพรานมั่นและมัตซีแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งจนกระทั่งลอยเข้าหูของไอ้จ้อยหนุ่มรุ่นน้องผู้เคยร่วมออกห้างล่าสัตว์ด้วยกัน
โดยความห่วงใยที่ล้นปรีจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ทำให้จ้อยต้องรีบเร่งฝีเท้ามาถึงที่นี่เสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่ดังปนกับเสียงดื่มอึกลงคอกูคงทำผิดจริงๆนั่นแหละกูไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นสมควรโดนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นสมควรกับหัวใจเหี้ยๆของกูแล้ววะพรานมั่นพึมพำกับตัวเองซ้ำไปซ้ำมาราวกับคนเสียสติก่อนที่เสียงฝีเท้าคุ้นเคยจะหยุดลงตรงหน้าโอ้โหจัดหนักขนาดนี้คนเดียวเลยเหรอพี่พรานมั่นเดี๋ยวก็เมาหัวทิ่มพับคาแคร่หรอกพี่พรานมั่นไอ้จ้อยเอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงทะเลนปนขี้เล่นตั้งใจทำลายบรรยากาศอึมครึมตรงหน้าให้ผ่อนคลายลงพรานมั่นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆใบหน้าแดงก่ำเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ผสมกับคราบน้ำตายังคงเปรอะเปื้อนอยู่บนแก้มสากกลางๆก่อนที่เสียงแหบแห้งจะเล็ดลอดออกมาเอ็งมาได้ไงวะฮ่าวคนอุตส่าห์เป็นห่วงแทบแย่ทำไมมาไม่ได้เหรอแล้วดูสภาพตัวเองดิเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ยพี่สิ้นคำพูดของจ้อยพรานมั่นที่กลั้นความรู้สึกมานานก็เขื่อนแตกน้ำตาคลอเบ้าไหลพรั่งพรูออกมาอย่างไร้ฟอร์มก่อนจะพุ่งตัวคว้าหมับดึงร่างของไอ้จ้อยเข้ามากอดซบแหนบบกทันทีด้วยความโหยหาและอัดอั้นไม่เป็นไรพี่มั่นอย่าเสียใจไปเลยนะร้องไห้ออกมาร้องออกมาให้หมดเลยพี่ให้ความทุกข์ระทมมันลอยออกไปกับลมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันดีๆนะไอ้จ้อยเอ่ยเสียงนุ่มพร้อมกับยกมือขึ้นลูบแผ่นหลังกว้างของพรานมั่นเบาๆเพื่อปลอบประโลมเขาทิ้งกูไปแล้วกูไม่เหลือใครแล้วว่าจ้อยทิ้งกูไปทั้งสองคนเลยกูเจ็บมากๆเลยไอ้จ้อยพรานมั่นพลั่งพลูคำพูดทั้งสะอึกสะให้ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองรุ่นน้องด้วยสายตาว้าวอนคนตัดพ้อแล้วเองล่ะเองก็จะทิ้งกูไปอีกคนใช่ไหมวะโถพี่ไม่ทิ้งไปไหนหรอกนะพ่อกับแม่ผมเป็นห่วงพี่จะตายเลยใช้ให้ผมมาดูว่าพี่เป็นตายร้ายดีอย่างไรรวมทั้งตัวผมด้วยนะที่เป็นห่วงพี่จากใจจริงผมเป็นห่วงพี่มากเลยนะรู้ไหมเนี่ยน้ำเสียงของจ้อยทุ้มนุ่มแฝงความเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้งขณะที่สายตาแพรวๆเริ่มมองสำรวจใบหน้าของคนที่อยู่ใกล้แค่อื้อเอ็งพูดจริงนะจ้อยงั้นคืนนี้เอ็งนอนเป็นเพื่อนข้านะห้ามไปไหนเด็ดขาดอย่าทิ้งข้าให้อยู่คนเดียวได้ดิครับพี่ก็ตั้งใจมาอยู่เป็นเพื่อนอยู่แล้วนะว่าแต่พี่กินข้าวกินปลาอะไรบ้างยังเนี่ยเดี๋ยวผมไปเจียวไข่กับผัดผักบุ้งให้กินผมพกยอดผักบุ้งสดๆมาจากบ้านด้วยแม่ฝากเอามาให้แถมสั่งกำชับนักหนาว่าให้มานอนเฝ้าพรานมั่นขี้แย้คืนนี้พี่ต้องกินนะได้ข่าวว่าไม่ยอมแตะข้าวมา 2-3 วันแล้วเดี๋ยวก็ผอมโซตายพอดีเอ้าไปลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าได้แล้วเย็นมากแล้วนะเนี่ยตัวเหม็นหึงเป็นหมาตกน้ำเลยพี่หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่พรานมั่นที่ชำระร่างกายจนสะอาดสะอ้านก็เดินออกมาจากห้องน้ำทั้งคู่จัดการมื้อค่ำกันจนอิ่มหนำสำราญบรรยากาศกลับมาอบอุ่นขึ้นทว่าพอก้าวเข้ามาคุยกันต่อภายในห้องนอนจอยก็ต้องขมวดคิ้วมุ่นด้วยความแปลกใจอ้าวพี่มั่นทำไมใส่เสื้อผ้าชุดเดิมอีกแล้วเนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนชุดนอนฮึจอยเอ่ยทักเมื่อเห็นพรานมั่นยังคงสวมเสื้อผ้าชุดเก่าชุดเดิมกูไม่ได้ซักผ้ามา 3-4 วันแล้ววะไม่มีชุดอื่นจะใส่หรอกคงไม่เป็นไรหรอกนะหรือว่ามึงรังเกียจกูพรานมั่นพูดพลางช้อนตาขึ้นมองไอ้จ้อยด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ประกายพราวระยิบระยับหวังอย่างเชิงคนน้องเปล่า ไม่ได้รังเกียจเลยไม่แต่นิดเดียวเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะก้ากออกมาแต่ขยักขยงมากกว่า อ้าวล้อเล่นนะพี่ยิ้มหน่อยสิฟ้าไหนๆก็เลิกร้องไห้ขี้มูกโป่งเป็นเด็กๆแล้วเนี่ยไอเด็กเวนมึงนี่ปากดีนักนะมานี่เลยไหนๆก็บอกว่าจะมานอนเป็นเพื่อนกูไม่ใช่เหรอวะมาเป็นหมอนข้างให้กูเดี๋ยวนี้เลยคืนนี้มึงหนีไม่รอดแน่ไอ้จ้อยพรานมันไม่พูดเปล่าใช้มือหนากระชากแขนของไอ้จ้อยเต็มแรงจนร่างโปร่งเซ่ถลาเข้ามาปะทะอกแกร่งก่อนจะรวบตัวเข้ามาโอบกอดไว้แน่นแนบอ้อมแขนเพื่อหาที่พักพิงทางใจฝ่ายจ้อยเองแม้จะรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่รุ่นพี่อ่อนแอและต้องการที่พึ่งทางใจที่สุดแต่การแนบชิดกันในระยะประชิดแบบนี้ก็ทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเหมือนกันมึงนี่ตัวหอมชะมัดเลยนะไอ้จ้อยตัวหอมกลิ่นสบู่อ่อนเด็กพรานมันก้มหน้าลงกระซิบชิดใบหูของจ้อยสายตาสองคู่ประสานกันนิ่งท่ามกลางความสลัวในห้องนอนอ้าวพี่มั่นนี่ก็พูดจาแปลกคนนะก็คนเพิ่งอาบน้ำถูสบู่มาหมาดๆตัวมันก็ต้องหอมฟุ้งสิฟ้าถามได้ไอ้จ้อยตอบกลับโดยลืมตัวหลุดพูดไม่มีหางเสียงใส่พรานมั่นทำเอาพรานมั่นถึงกับตาพราวนึกหมั่นเคี้ยวความปาดกล้าของคนน้องขึ้นมาทันทีกล้าพูดแบบนี้กับผู้ใหญ่หรือว่าไอ้ตัวแสบมันไส้นัก
มานี่ไรมึงสิ้นเสียงคำรามในลำคอพรานมั่นก็โถมเข้าใส่ล็อกคอไอ้จ้อยล้มกลิ้งลงไปบนที่นอนด้วยกันทั้งคู่ยื้อหยุดฉุดกระชากกันไปมาอย่างสนุกสนานเสียงหัวเราะรื่นและเสียงหยอกล้อดังเล็ดลอดออกมาจากภายในห้องนอนของพรานมั่นกริยาท่าทางที่พลวันนัวเนียกันอย่างใกล้ชิดทำให้บ้านไม้ที่เคยเงียบเหงาและเต็มไปด้วยความโศกเศร้ากลับมามีชีวิตชีวาและอบอวลไปด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆโดยที่ทั้งสองคนก็ไม่ได้ทันได้สังเกตเลยสักนิดเดียวเอ็นเมื่อโลกใบใหม่ให้หัวใจของคนเถื่อนเปลี่ยนคืนเงาให้กลายเป็นคืนแห่งความอบอุ่นทุกอ้อมกอดทุกสายตายังราดเบิ่งไม่เลือนขอได้ไหมเช้าวันใหม่สาดแสงอบอุ่นลอดผ่านยอดไม้ความสัมพันธ์ยามค่ำคืนที่แนบชิดลึกซึ้งเปลี่ยนสถานะจากแค่เด็กนั่งห้างและพรานรุ่นพี่ขยับเข้าหาความผูกพันที่ไร้การคาดเดาทั้งสองยังคงนอนเคียงข้างกันอยู่บนที่นอนด้วยความสบายใจจนสายจอยตื่นขึ้นก่อนจัดการล้างหน้าแปรงฟันและอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยก่อนจะปั่นจักรยานคู่ชีพออกไปซื้อปลาท่องโกะร้อนๆพร้อมสังขยาใบเตยสีเขียวข้นหอมกรุ่นจากตลาดหน้าหมู่บ้านขณะเดียวกันพรานมั่นที่ตื่นนอนและชำระร่างกายสะอาดสะอ้านแล้วเช่นกันก็เดินมาสมทบกันที่แคร่ไม้ไผ่เก่าๆใต้ถุนบ้านทั้งคู่ต่างนั่งพูดคุยหัวเราะหยอกล้อกันคิกคักเป็นระยะบรรยากาศความหม่นหมองเมื่อวานมาลายหายไปจนหมดสิ้นพรานมั่นโน้มตัวเข้าไปใกล้เล็กน้อยใช้สายตาพราวระยับจ้องมองคนน้องตื่นนอนแล้วไม่ยอมปลุกกูเลยนะมึงว่าแต่วิ่งแจ้นไปซื้อมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยจอยชะงักมือที่กำลังจะหยิบปลาท่องโขพร้อมกับอมยิ้มตาหยีส่งให้ก็ตอนตื่นนอนนั่นแหละครับพี่พอผมอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ปั่นไปร้านป้าอิ่มหน้าหมู่บ้านและโหช่วงเช้าคนเยอะคึกคักสนุกจะตายผมไปซื้อกินบ่อยๆสมัยแม่ชอบใช้ให้มาซื้อแถมพ่อก็ชอบกินด้วยจนมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของผมไปแล้วลองกินดูสิครับกรอบนอกนุ่มในจิ้มกับสังขยาใบเตยเข้มข้นเนี่ยอร่อยเหาะเลยนะพี่จ้อยพูดพลางส่งปลาท่องโกชิ้นโตจิ้มสังขยาจ้อยส่งเข้าปากพรานมั่นก่อนจะหันไปยกแก้วกาแฟขึ้นจิบด้วยความอารมณ์ดีพรานมั่นอ้าปากรับปลาท่องโกเข้าปากเคี้ยวเคลิ้มไปกับรสชาติหวานมันก่อนจะทอดสายตามองรุ่นน้องด้วยแววตาซาบซึ้งถึงปากจะกวนประสาทไปหน่อยแต่ยังไงข้าก็ขอบใจเองมากนะจ้อยที่อุตส่าห์มาคอยอยู่เป็นเพื่อนถ้าไม่ได้เองป่านนี้กูคงนอนเมาหัวราน้ำหลับไม่ตื่นอยู่ใต้ถุนบ้านนี่แหละคงได้กลายเป็นอาหารอันโอชะของยุงป่าไปทั้งคืนแน่ๆพรานมั่นพูดกลั้วหัวเราะใบหน้าเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มสดชื่นไม่หลงเหลือเขาโครงความเศร้าโศกเหมือนหลายวันก่อนเลยแม้แต่น้อยจ้อยวางแก้วกาแฟลงเสียงทุ้มนุ่มเอ่ยด้วยความโล่งใจพร้อมกับเอียงคอส่งยิ้มหวานผมก็ดีใจโคตรที่เห็นพี่พรานมั่นกลับมาเป็นผู้เป็นคนเหมือนเดิมว่าแต่ดูไปแล้วพี่นี่ก็หน้าตาคมเข้มใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยหล่อล่ำออกปานนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมียจะใจร้ายทิ้งลงคอถ้าเป็นผมนะมีแฟนหล่อล่ำหน้ากอดขนาดนี้ผมไม่มีวันปล่อยให้หลุดมือไปไหนเด็ดขาดจ้อยพูดออกไปด้วยความไร้เดียงสาตามประสาเด็กหนุ่มโดยไม่ทันได้สังเกตเลยว่าคำพูดและสายตาซื่อๆนั้นกำลังทำให้อุณหภูมิรอบตัวพุ่งสูงขึ้นพรานมั่นถึงกับชะงักอมยิ้มมุมปากออกมาโดยไม่รู้ตัวหัวใจกระตุกวูบแปลกๆพรานมั่นหรี่ตามองพร้อมกับโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้จนชิดชายตามองตั้งแต่หัวจดเท้าด้วยความนึกสนุกปากหวานนักนะมึงแล้วตัวเองล่ะโตเป็นหนุ่มเต็มตัวขนาดนี้แล้วตอนเด็กๆจำได้ว่าผิวดำแดดหัวฟูจะตายแต่พอโตขึ้นมาทำไมผิวพรรณถึงได้ขาวจั๊วะหน้าจับขนาดนี้วะเนี่ยผิวขาวผ่องแทบจะสูสีกับไอ้ตุลาเพื่อนเองอยู่แล้วนะดูไปดูมาเองนี่ก็มีเสน่ห์เย้ายวนไม่เบาเหมือนกันนี่หว่าสาวๆในหมู่บ้านไม่มีใครเข้าตาเองสักคนเลยเหรอวะพรานมั่นพูดพลางเลิกคิ้วสูงส่งสายตาเจ้าเล่ห์กลุ่มกลิ่มพิจารณารุ่นน้องหัวจรดเท้าจ้อยสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อโดนสายตาคมกริบลูบไหลพวงแก้มใสขึ้นสีระเรื่ออย่างเห็นได้ชัดรีบเบื่อนหน้าหนีแก้เขินโถพี่ก็คนอย่างผมเนี่ยนะจะกล้าเดินเข้าไปจีบใครเขาได้ล่ะครับประสบการณ์เรื่องแบบนี้ก็เป็นศูนย์แถมจีบสาวไม่เป็นทำอะไรก็แก้ๆกังๆไปหมดละครับไอ้จ้อยตอบเสียงอ้อมแอมด้วยความเขินอายพรานมั่นหัวเราะในคอเสียงต่ำอย่างชอบใจ
ดวงตาเป็นประกาย เลสไนขยิบตาให้รุ่นน้อง1 ที เรื่องแบบนี้มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยสักนิดว่าไอ้จ้อยเอ้ย ถ้าเองสนใจ เดี๋ยวคืนนี้พี่สอนให้เอาไหมล่ะ เสียงหัวเราะเบาๆของพรานมั่นดังขึ้นอย่างมีนัยยะ ชวนให้คิดไกล จ้อยหน้าแดงก่ำยิ่งกว่าเดิม รีบยกมือขึ้นเกาหัวแก้เก้อ หัวใจเต้นรัวโครงคราม ได้เลยครับพี่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่มั่น เสื้อผ้ากองโตที่ใส่แล้วผมจัดการรวบเอาไปกองไว้หลังบ้านหมดแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมซักกากให้เอง พี่ก็อย่าไม่เกรงใจผมเลยนะ แม่ผมสั่งนักสั่งหนาให้มาดูแลพี่ให้ดีๆ เผื่อหายดีแล้ว เราจะได้ออกไปนั่งห้างส่องสัตว์ล่าเนื้อด้วยกันอีกไงครับ จ้อยส่งยิ้มบางๆใสซื่อบริสุทธิ์แบบฉบับหนุ่มสาวป่ารอยยิ้มที่จริงใจและไร้พิษภัยทำเอาพรานมั่นถึงกับหุบยิ้มไม่ได้ หัวใจกระหน่ำเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกอกพรานมั่นมองรอยยิ้มนั้นด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงความรู้สึกอบอุ่นแปลกประหลาดไหลซึมเข้าสู่ก้นบึงของหัวใจน้ำเสียงอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดขอบใจเองจริงๆนะจ้อยทีหลังไม่ต้องลำบากซักผ้าให้กูหรอกเดี๋ยวกูทำเองก็ได้ตอนนี้กูรู้สึกดีขึ้นมากแล้ววะความคิดฟุ้งซ่านอะไรพวกนั้นมันก็ปลิวหายไปหมดแล้วล่ะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดถือซะว่าฟาดเคราะห์สะเดาะเคราะห์ไปก็แล้วกันต่อจากนี้กูพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งต้นใหม่กับทางเดินข้างหน้าแล้วเหรอวะพรานมั่นเอ่ยด้วยน้ำเสียงและแววตานิ่งสงบแต่มุ่งมั่นเต็มเปี่ยมทั้งสองคนประสานสายตากันนิ่งท่ามกลางความเงียบสงบใต้ถุนบ้านโดยมีความรู้สึกบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆในใจของคนทั้งคู่เรียบง่ายกลางไพรเติบโตกับสายลม แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องทับผืนน้ำในคลองสายเล็กให้ระยิบระยับระเรื่อสายน้ำไหลเอื่อยเฉื่อยท่ามกลางเสียงนกป่าบินกลับรังส่งเสียงร้องเจี๊ยวจ้าวเส่งแซ่ไอ้จ้อยที่ปั่นจักรยานมาดักรอเพื่อนรักอยู่ริมคลองทักขึ้นทันทีที่เห็นเงาร่างคุ้นเคยเดินมามึงไปไหนมาวะตุลาหายหน้าหายตาไปจากหมู่บ้านซะนาน2 นานคนเขาไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาแกเลยนะช่วงนี้ตุลาชะงักฝีเท้าเล็กน้อยทรงยิ้มเจือนแห้งๆเคลือบบนใบหน้าก่อนจะเดินเข้าไปหาเพื่อนก็พอดีช่วงนี้มันมีเรื่องยุ่งยากกวนใจนิดหน่อยว่าจ้อยกูเลยขี้เกียจออกไปไหนมาไหนคนในหมู่บ้านก็เลยไม่ค่อยเห็นหน้ากูกันสักเท่าไหร่หรอกวะอ้าวเหรอแล้วมันเรื่องอะไรกันวะเล่าให้กูฟังได้ทุกเรื่องนะเว้ยเพื่อนมีอะไรกูจะได้ช่วยคิดช่วยแก้ปัญหาจอยขยับเข้าไปใกล้สีหน้าแววตาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและเป็นห่วงเป็นใยมึงแน่ใจเหรอวะถ้าเกิดกูเล่าความจริงให้ฟังแล้วมึงดันรับมันไม่ได้ขึ้นมาหรอว่าจะว่าไงเฮ้ยพูดจาแปลกๆขนาดนั้นเชียวเหรอเพื่อนเอาเป็นว่ามึงรีบคายความลับออกมาให้หมดเลยดีกว่ากูรับได้ทุกอย่างอยู่แล้วพวกเราเป็นเพื่อนซีกันนะเว้ยหรือมึงไม่ไว้ใจกูจ้อยจ้องหน้าเพื่อนสนิทด้วยแววตาจริงจังคาคันมึงนี่ยังนิสัยเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะอยากรู้อะไรก็ต้องขุดคุยให้ถึงก้นบึ้งตลอดเอาวะงั้นกูถามมึงคำนึงก่อนมึงรู้ใช่ไหมว่าจู่ๆทำไมพรานมั่นถึงเลิกรากับเมียได้ตุลาจั่วหัวข้อเด็ดขึ้นมาลอยๆทำเอาไอ้จ้อยถึงกับสะดุ้งเฮือกตาค้างกลางอากาศฮะเรื่องพรานมั่นเนี่ยนะมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของมึงด้วยวะมึงรีบเล่ามาเลยดีกว่ากูเองก็กำลังมีเรื่องหัวจะปวดอยากจะปรึกษามึงเรื่องพรานมั่นอยู่พอดีเหมือนกันทั้งคู่จ้องหน้ากันเลิกลักด้วยความตกใจในจังหวะที่ดันใจตรงกันเป๊ะคืออย่างนี้ก่อนหน้าที่พรานมั่นมันจะแต่งงานกับเมียกูกับมันแอบไปนั่งห้างล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยๆมึงจำได้ใช่ไหมจ้อยพยักหน้ารับช้าๆสายตาจดจ่อรอฟังนั่นแหละทุกครั้งที่กูกับพรานมั่นไปนั่งห้างกัน2 ต่อ 2พวกกูมักจะมีซัมติ้นนอกรอบกันตลอดวะไอ้จ้อยรีบยกมือขึ้นเบรกหัวทิ่มขมวดคิ้วยุ่งจนแทบจะผูกเป็นปมเดี๋ยวก่อนเพื่อนคำว่าซัมติงนอกรอบของมึงเนี่ยมันคืออะไรวะกูไม่เก็ตตุลาอมยิ้มมุมปากก่อนจะโน้มตัวเข้าไปกระซิบชิดริมหูของเพื่อนสนิทเบาๆเอียงหูมาใกล้ๆดิเดี๋ยวผู้รู้จะบอกให้ฟังชัดๆตุลาพึมพำอธิบายสั้นๆเป็นนัยยะ2 แง่ 2 งามทันทีที่เสียงกระซิบจบลงดวงตาของไอ้จ้อยก็เบิกกว้างอ้าปากค้างแข็งราวกับโดนสาปให้เป็นหินฮะมึงทำแบบนั้นกับผู้ชายกันด้วยกันจริงๆหรือวะนั้นก็หมายความว่ามึงชอบแนวนี้หรือวะเขาเรียกกันว่าอะไรนะแบบนั้นน่ะตุลาพยักหน้ารับช้าๆแววตานิ่งสงบแต่เปิดเผยก็ตามที่มึงคิดนั่นแหละเพื่อนกูเป็นเกย์กูชอบผู้ชายชอบมาตั้งแต่ก่อนกูจะหนีไปเรียนกรุงเทพนั่นอีกกูไม่ได้แปลกประหลาดอะไรสักหน่อยก็คนปกติทั่วไปเท่าที่มึงเห็นนี่แหละว่าแต่มึงรังเกียจกูไม่ว่าจ้อย
ไม่กูไม่ได้รังเกียจมึงเลยสักนิดนะเพื่อนเพียงแต่ว่าตอนนี้ตัวกูเองต่างหากที่กำลังสับสนจนหัวหมุนไปหมดแล้วว่ะเอาไว้เรื่องของกูทีหลังมึงเล่าเรื่องของมึงต่อให้จบก่อนเร็วโอเคหลังจากนั้นพอพรานมั่นมันกำลังจะแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวแกก็เลยสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้กูไปนั่งห้างด้วยอีกกลัวเมียจับได้ไล่ทันเรื่องของเรา2 คนตอนนั้นกูก็ยอมรับว่าเสียใจนะแต่ก็ไม่ได้ฟูมฟายอะไรมากจนกระทั่งวันหนึ่งพรานสิงห์เดินผ่านมาเจอตอนกูกำลังนั่งสะอึกร้องไห้อยู่คนเดียวพรานสิงห์เลยเข้ามาปลอบโยนแล้วนั่งคุยเป็นเพื่อนหลังจากนั้นกูกับพรานสิงห์ก็เลยสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายกูกับพรานสิงห์ก็ลงเอยด้วยกันมีซัมติงเหมือนกันที่กูกับพรานมั่นเคยทำจนตอนนี้เราก็รักกันดีแล้วเรื่องชู้สาวของกูกับพรานมั่นในอดีตเนี่ยแหละน่าจะเป็นชนวนเหตุหลักที่ทำให้พรานมั่นกับเมียต้องแตกหักกันทั้ง2 คนมองหน้ากันนิ่งด้วยความเข้าใจในสถานการณ์มึงพูดถูกเพลงเลยเพื่อนกูไม่รู้รายละเอียดลึกซึ้งหรอกนะแต่พรานมั่นมันเล่าให้กูฟังว่าวันที่มึงกับมันแอบไปเคลียร์กันลับๆหลังบ้านมึงเมียมันแอบย่องไปยืนฟังซุ่มอยู่หลังกอกล้วยเป็นเรื่องใหญ่โตระเบิดเถิดเทิงเลยล่ะมึงเอ้ยตอนนี้มึงคงเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะพรานมั่นถึงได้ช้ำรักกินเหล้าเมายาหัวราน้ำอยู่ที่บ้านแล้วบังเอิญว่าพ่อกับแม่กูเป็นห่วงกลัวมันตายคาบ้านเพราะเห็นว่าอดีตมันเคยไปนั่งห้างกับกูก็เลยส่งกูให้ไปนอนเฝ้าดูแลพรานมั่นที่บ้านตอนนี้กูนอนบ้านพรานมั่นมา2 คืนติดแล้วนะเว้ยเพื่อนจ้อยลดเสียงลงกระซิบกระซาบก้มหน้าหลบสายตาด้วยความเขินอายก่อนจะลากเสียงยาวด้วยความอ้ำอึงคือกูตุลายกยิ้มมุมปากขยิบตาแซวเพื่อนซีทันทีมีอะไรก็รีบพ่นออกมาสิวะอิ่มอยู่ได้มึงกับกูเพื่อนตายกันนะเว้ยมีอะไรต้องปิดบังกันอีกรู้แล้วนาอย่ามาเร่งกูสิวะกูยังเรียบเรียงความรู้สึกไม่ถูกเลยเนี่ยคือว่าเวลาตกดึกตอนนอนน่ะพรานมั่นมันชอบดึงกูเข้าไปกอดรัดฟัดเวียงทำตัวอย่างกับกูเป็นหมอนข้างซะงั้นแต่แปลกมากว่าเพื่อนทุกครั้งที่กูอยู่ในห้อมกอดมันหัวใจกูกลับเต้นแรงตึกตักแถมรู้สึกหวั่นไหวแปลกๆพลอยทำให้ใจคอไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเวลาห่างก็คิดถึงพอได้ใกล้ชิดก็อยากจะซุกตัวเข้าไปกอดอาการแบบนี้มันคืออะไรวะตุลามองหน้าเพื่อนรักด้วยสายตาเอ็นดูปนขบขันก่อนจะเอื้อมือไปโอบไหล่เพื่อนเพื่อปลอบประโลมก่อนที่ตุลาจะหัวเราะเบาๆในลำคออย่างรู้ทัน กูดีใจด้วยนะเพื่อนรักมึงกำลังมีความรักวะแบบเต็มคาราเบลนายและอีกอย่างกูขอแสดงความเสียใจด้วยนะที่เพื่อนซีแท้อย่างมึงดันก้าวขาข้ามฝั่งมาเป็นเกย์ตามกูมาติดตุลาหัวเราะคิกคักชอบใจใครจะไปเชื่อวะว่าพวกเรา2 คนสุดท้ายจะลงเอยในสถานะเดียวกันเป๊ะแต่อย่าเพิ่งตีโพยตีพายเสียใจไปเลยเพื่อนเอ้ยความรักมันจะเกิดซะอย่างไม่ต้องไปเปิดตำราเรียนที่ไหนหรอกเว้ย จ้อยหน้าหงอยสนิททำหน้าหมาหงอยคอตกดิ่งลงไปอยู่ที่ตาตุ่มจริงดิวะแล้วทีนี้กูต้องทำตัวยังไงต่อไปดีวะเรียเพื่อนกูทำตัวไม่ถูกแล้วนะตุลาโน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูเพื่อนรักด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์พราวเสน่ห์ไหนมึงก็ก้าวเท้าขึ้นมาเดินอยู่บนสะพานสายรุ้งหลากสีก็ปล่อยตัวปล่อยใจไหลไปตามกระแสน้ำแบบกูสิเว้ยเพื่อความสุขส่วนตัวและความสุขของหัวใจตัวเองอยากรักใครอยากชอบใครอยากทำอะไรกับเขามึงก็ลุยตามใจตัวเองไปเลยดิว่าเพื่อนมานี่เดี๋ยวพี่ตุลาจะสอนสเต็ปขั้นต่อไปให้ฟังสเต็ปแรกแค่ภายนอกส่วนสเต็ปที่2ต้องล้างตู้เย็นให้เป็นนะเว้ยเพื่อนมานี่เดี๋ยวกูบอกหลังจากที่ตุลากระซิบข้างหูจ้อยตาโตเป็นไข่ห่านอ้าปากค้างด้วยความตกใจสุดขีดเฮ้ยถึงขั้นต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อนกูทำไม่เป็นเขินตายหาพอดีทำเป็นหน้าเพื่อนกูรู้ว่ามึงทำได้แต่จำไว้นะอย่าให้เขาเป็นฝ่ายรุกฟันเราฝ่ายเดียวสิวะมันต้องมีชั้นเชิงนี่มันแค่สเต็ปเริ่มต้นนะเว้ยรู้ไหมว่ามันยังมีขั้นที่2ที่เด็ดกว่านี้อีกนะระวังตัวไว้ให้ดีมันต้องมีพิธีกรรมล้างตู้เย็นด้วยนะเว้ยเพื่อนรัก ตุลาระเบิดเสียงหัวเราะก้ากออกมาลั่นทุ่งเรื่องแบบนี้ที่กรุงเทพเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติธรรมชาติดีออกเพื่อนได้จ้อยหวีดเร้าเสียงหลงตาค้างยิ่งกว่าเดิมเมื่อได้ยินคำแสลงหาถึงขั้นขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อนมันหมายถึงการเสียประตูหลังให้เขาเลยนะเว้ยเฮ้ยแค่คิดภาพตามเสียวสันหลังว่าไปหมดแล้วเนี่ย จ้อยหัวเราะคือในลำคอแก้เขินขืนทำแบบนั้นมีหวังเจ็บตัวระบมไปหลายวันแน่ๆเลยว่ะนะก็ตามนั้นแหละเพื่อนรักแต่ขนาดกูกับพรานสิงห์ตอนนี้ยังไปไม่ถึงขั้นนั้นเลยเวลานอนก็นัวเนียแค่ภายนอกแค่นั้นแต่ก็ไม่แน่เว้ยอนาคต
ถ้าเรามั่นใจเต็มร้อยว่าเขารักเราจริงและจริงใจกับเรากูก็พร้อมจะยอมพลีกายให้เขาทั้งตัวและหัวใจเพื่อทำให้คนที่เรารักมีความสุขซึ่งบอกเลยว่าตัวเราเองก็จะโคตรมีความสุขจนตัวลอยเหมือนกันรับรองได้เลยมึงจะได้ร้องซีดยาวสมใจแน่ๆเพื่อนรัก ทั้งคู่ก็ยังคงนั่งพูดคุยหยอกล้อกันริมคลองยามเย็นจนกระทั่งแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเสียงหัวเราะคิกคักครื้นเครงดังประสานกันเป็นระยะช่วยชะล้างความเครียดสะสมในใจของแต่ละคนให้มาลายเกลี้ยงความตลกขบขันและความสุขอบอุ่นค่อยๆแทรกซึมเข้ามาแทนที่ความหวาดกลัวทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มลงตัวเข้าที่เข้าทางโดยเฉพาะไอ้จ้อยที่ในตอนนี้เริ่มเปิดใจและพร้อมจะเรียนรู้ยอมรับในความรู้สึกแปลกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันในก้นบึ้งหัวใจของตัวเองทีละน้อยกลับไปแล้วก็อย่าลืมทำตามที่กูสอนนะเพื่อนรัก ไอ้บ้า เออกูไปละแล้วเจอกันใหม่นะเว้ยต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านคนของใจไอ้จ้อยสะดุ้งสุดตัวเมื่อวงแขนแกร่งรวบเอวเข้าหาจนแผ่นหลังแนบชิดกับอกอุ่นใบหน้าขึ้นสีแดงก่ำด้วยความเขินอายพี่มันอย่าทำแบบนี้เลยครับมันทำให้ผมใจสั่นยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเลยไอ้จ้อยเอ่ยเสียงเบาหวิวช้อนสายตาขึ้นมองคนพี่ด้วยความประหม่าขณะที่พรานมั่นเพียงแต่ส่งยิ้มอ่อนโยนละมุนละไมระบายบนใบหน้าคมพรานมั่นโน้มใบหน้าลงกระซิบชิดแก้มนิ่มน้ำเสียงทุ้มนุ่มเจือแววเอ็นดูกูไม่ได้ทำอะไรมึงสักหน่อยแค่อยากดึงตัวมาใกล้ๆให้เป็นเพื่อนแก้เหงาแค่นี้กูก็มีความสุขใจมากแล้ววะแต่อย่าบอกนะว่าที่มึงทำท่าทางเลิกลักแบบนี้เพราะกำลังรู้สึกดีกับกูอยู่เหมือนกันฮึคำถามที่ตรงแต่แทงใจดำดังฉกเข้าไปในอกทำเอาไอ้จ้อยสะท้านเฮือกหน้าแดงซ่านลามไปถึงหู ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนี่ครับเกิดมาจนป่านนี้ไม่เคยมีผู้ชายหน้าไหนมาคอยกอดคอยคลอเคลียใกล้ชิดแบบนี้มาก่อนเลยแต่เอาเข้าจริงผมก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจอะไรเลยสักนิดกลับรู้สึกดีใจและอบอุ่นหัวใจซะด้วยซ้ำแต่ผมกลัวว่ะพี่กลัวใจตัวเองเหลือเกินกลัวว่าสุดท้ายจะกลายเป็นเหมือนเรื่องของไอ้ตุลาเพื่อนผมกับพรานสิงห์น่ะสิไอ้จ้อยเผลอหลุดปากเอ่ยชื่อนั้นออกมาโดยไม่ทันยั้งคิดทำเอาพรานมั่นชะงักคิ้มคิ้วขมวดเข้าหากันทันทีจ้องมองคนน้องเขม็งด้วยแววตาจับผิดเอ็งว่าไงนะมึงเพิ่งไปเจอไอ้ตุลามาเหรอไหนลองเล่าให้กูฟังซิว่ามันพล่ามอะไรให้มึงฟังบ้างกูสัญญาว่าจะไม่โกรธมึงหรอกนะอีกอย่างตอนนี้กูทำใจยอมรับความจริงได้หมดแล้วเหรอวะระหว่างกูกับเด็กตุลานั่นมันคงเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วจริงๆพรานมั่นเอ่ยด้วยน้ำเสียงปนความเศร้าส้อยจางๆก็เรื่องพวกนี้แหละครับผมกับไอ้ตุลาเป็นเพื่อนรักกันอะไรเราไม่เคยมีความลับต่อกันอยู่แล้วตอนนี้ผมรู้เรื่องราวระหว่างพี่กับไอ้ตุลาหมดทุกอย่างแล้วล่ะครับไอ้จอยตอบเสียงอ้อมแอมก้มหน้าหลบสายตาพรานมั่นหรี่ตามองอย่างคัดคั้นแล้วในมุมของเองล่ะรังเกียจข้าไหมว่าจ้อยผมจะไปนึกรังเกียจพี่มันลงได้ยังไงล่ะครับออกจะนึกเห็นใจพี่มันซะมากกว่าด้วยซ้ำอันที่จริงผมก็แอบปรึกษาไอ้ตุลาไปหลายเรื่องเลยนะรวมทั้งเรื่องของพวกเรานี่แหละครับมันช่วยให้คำตอบผมทุกอย่างเลยแถมมันยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่ผมกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้มันคือความไอ้จ้อยเสียงแผ่วลงเรื่อยๆจนแทบกระซิบพร้อมกับก้มหน้ามุดซบลงกับอกแกร่งเพื่อซ่อนใบหน้าแดงก่ำราวกับลูกตำลึงสุกพรานมั่นหลุดยิ้มกว้างออกมาอย่างรู้ทันดวงตาส่องประกายความอ่อนโยน กูพอจะเดาออกแล้วล่ะอยู่ใกล้กูทีไรหัวใจเต้นแรงตึกตักหน้าแดงแจ๋ขนาดนี้คงไม่ใช่เพราะอากาศร้อนหรอกมั้งไอ้จ้อยเบิกตากว้างเงยหน้าขึ้นมองด้วยความตกใจอ้าวพี่รู้ได้ยังไงเนี่ยพรานมั่นกระชับวงแขนให้แน่นขึ้นโน้มใบหน้าลงกระซิบชิดริมผีปากก็กูก็รู้สึกแบบเดียวกับมึงนั่นแหละว่าจ้อยแต่แรกกูก็ไม่กล้าบอกเพราะกลัวว่าเองจะตกใจกลัวแล้ววิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปไหนซะก่อน
แต่ในเมื่อตอนนี้เราใจตรงกันแล้ว มาลองเปิดใจเรียนรู้เรื่องของเราดูสักตั้งไหมล่ะวะ พรานมั่นเอ่ยชวนด้วยแววตาว้าวนระคนความหอบพร้อมกับรวบตัวไอ้จ้อยเข้ามากอดแนบอกอุ่น ไอ้จ้อยไม่ขัดขืนแม้แต่น้อย ปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไปในอ้อมแขนที่โหยหา ทั้งคู่ไม่ได้เอื้องเถยถ้อยคำใดเพิ่มเติมนอกจากการส่งยิ้มละมุนและสบตากันเนินนาน ปล่อยให้ภาษาบางกายบอกเล่าความในใจทั้งหมดแทนคำพูดข้าคงหลงรักเองเข้าไปจริงๆจังๆซะแล้วเหรอวะไอ้จ้อยเอ้ยพรานมั่นกระซิบสารภาพรักแผ่วเบาริมใบหูขาวสะอาดแล้วเองรู้สึกเหมือนกันกับข้าไหมจ้อยไอ้จ้อยสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อเรียกความกล้าเสียงสั่นเครือเล็กน้อยเพราะนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ได้สัมผัสกับความรักแท้รู้แล้วยังถามอีกก็รู้สึกครับผมรู้สึกหัวใจเต้นแรงตั้งแต่วันแรกที่ได้มานอนเบียดนอนกอดกับพี่มันแล้วก็ครับแต่ตอนนั้นผมยังไม่แน่ใจตัวเองจนกระทั่งได้ไปปรึกษาไอ้ตุลานั่นแหละผมถึงพึ่งตาสว่างและหันมาสำรวจหัวใจตัวเองนี่แหละครับงั้นต่อไปนี้เรียกกูว่าพี่มันก็ได้นะจะได้ฟังดูสนิทสนมไม่ห่างเหินถึงแม้ว่ากูจะรักจะหลงเองมากแค่ไหนแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าเรื่องแบบนี้กูทำอะไรไม่เป็นเลยว่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องเริ่มต้นจีบหรือทำตัวยังไงดีพรานมันหัวเราะเบาๆในลำคออย่างยอมจำนนในความซื่อบื้อของตัวเองตามประสาพรานป่าใจซื่อจ้อยแอบหลุดหัวเราะคิกคักออกมาบ้างคลายความประมาทลงบ้างเรื่องนี้ผมพอจะรู้วิธีอยู่บ้างหรอกนะก็ไอตุลาเพื่อนผมมันติวเข้มวิชามาให้หมดสต็อกแล้วนี่ครับพรานมันหลีตาคมกริบจ้องมองรุ่นน้องด้วยความอยากรู้อยากเห็นทำยังไงวะไหนว่ามาให้กูฟังสิจอยเกิดอาการเขินอายขึ้นมาตะหงิดหลบสายตาวับวามของคนพี่อยู่พักใหญ่ก่อนจะตัดสินใจรวบรวมความกล้าค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าไปกระซิบกระซาบเล่าเคล็ดลับและขั้นตอนต่างๆที่ตุลาอบรมสั่งสอนมาข้างใบหูของพรานมันอย่างแผ่วเบาสิ้นเสียงกระซิบพรานมันถึงกับเบิกตากว้างหน้าแดงซ่านหัวใจเต้นโครมครามไม่เป็นจังหวะเฮ้ยแบบนั้นเลยเหรอแต่ไอเรื่องสเต็ปแรกน่ะภายนอกกูพอเคยผ่านมือมาบ้างหรอกแต่ไอสเต็ปที่2เนี่ยสิข้าไม่เคยทำมาก่อนเลยว่ะในชีวิตแต่ถ้าเป็นกับเองข้าก็โคตรอยากจะลองทำดูเหมือนกันนะเว้ยแต่ติดตรงที่ว่าจะยอมให้พี่ทำหรือเปล่าล่ะฮะพรานมันสงสัยตาหวานเชื่อมว้าวอนขอคำตอบจากคนในอ้อมแขนแก้มใสแดงแจ๋ขึ้นสีจัดพลางตีหน้ายักษ์ใส่เบาๆแก้เขินบ้าสิพี่มันมาถามอะไรน่าเกลียดแบบนี้ตัวผมเองก็ไม่เคยผ่านศึกหนักทั้ง2ขั้นตอนนั้นเลยสักครั้งเดียวในชีวิตเลยนะเว้ยพรานมันกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นอีกนิดก้มลงมองด้วยแววตารักใคร่ลึกซึ้งไม่เป็นไรนะจ้อยเราค่อยๆเรียนรู้ก้าวเดินไปทีละสเต็ปด้วยกันก็ได้แต่ตอนนี้พี่ขอรางวัลปลอบใจจากเด็กดีสักอย่างก่อนได้ไหมล่ะขออะไรเหรอครับพี่ขอหอมแก้มกับจูบบากเองสักทีได้ไหมจ้อยได้ยินคำขอใจกล้าแน่ด้านนั้นหัวใจแทบกระเด็นหลุดออกมานอกอกแต่นอกจากจะไม่ปริปากปฏิเสธเจ้าตัวกลับหลับตาพริ้มแล้วพยักหน้ารับเบาๆเป็นอันอนุญาตพรานมันไม่รอช้าค่อยๆโน้มใบหน้าลงสัมผัสแผ่วเบาสูดดมความหอมจากแก้มขาวนุ่มฟูก่อนจะประทับริมฝีปากอุ่นลงบนเรียวปากบางของจ้อยอย่างทนุถนอมหัวใจของทั้งคู่เต้นรัวโครมครามดั่งกรองศึกราวกับจะทะลุออกมาข้างนอกให้ได้ก่อนที่พรานมันจะกระซิบเสียงพร่าชิดริมหูด้วยความอัดอั้นที่เก็บกดมานานแล้วยอมทำขั้นตอนแรกให้พี่มันคนนี้ได้ชื่นใจหน่อยสิว่ามึงช่วยปลดปล่อยความอัดอั้นให้พี่ทีนะจ้อยพี่จะไม่ไหวอยู่แล้วสิ้นเสียงอ้อนวอนว้าวอนจากใจจริงของพรานมันไอ้จ้อยพยักหน้ารับช้าๆอย่างว่าง่ายและยอมจำนนปฏิบัติตามทุกกระบวนท่าที่ได้รับการติวเข้มมาจากอาจารย์ตุลาอย่างตั้งใจค่ำคืนอันยาวนานและเงียบสงบแผ่ซ่านความเยือกเย็นของผืนป่าดงดิบเข้ามาปกคลุมทั่วบริเวณหมู่บ้านป่าระลอกแล้วระลอกเล่าสายลมพัดโชยกลิ่นไอธรรมชาติเสียงกิ่งไม้ใบไม้เสียดสีโยกไหวตามแรงลมเคล้าคลอไปกับเสียงครางต่ำกระซิบกระซาบและเสียงเล็ดลอดซีดซาดเป็นจังหวะฝ่ามือหยาบกร้านของพรานมันค่อยๆลูบไล้ผิวเนื้อละเอียดขาวผ่องของเด็กหนุ่มอย่างหลงไหลสัมผัสแปลกใหม่กระตุ้นให้หัวใจพองโตและเต้นแรงระเรือ
ค่ำคืนแสนหวายและยาวนานนี้ดำเนินไปไร้ความเหน็ดเหนื่อย เป็นการเรียนรู้โลกใบใหม่อีกมุมหนึ่งของชีวิตคู่ สัมผัสความสุขล้นปรีที่ล้นทะลักทลายจนเกินจะบรรยายเป็นคำพูด ความรักความผูกพันและความลึกซึ้งทางใจ ค่อยๆถักทอสายใยขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคงและงดงามในหัวใจของคนทั้งสองไปตลอดกาล ข้าเป็นเพียงพรานป่าชีวิตเรียบง่ายกลางไพรเติบโตกับสายลมใต้เงาไม้ใหญ่ หาพืชหาสัตว์หล่อเลี้ยงครอบครัวเรื่อยไป ไม่เคยคิดว่าหัวใจจะมีใครเข้ามาครอบครอง เอ็งเรียนไกลถึงเมืองกรุงเพิ่งคืนสู่บ้านของเรา ความฝัน